นี่คือภาพที่ต้องชินตาของที่อินโดรามาเวนเจอร์ใช่ไหมฮะใช่ครับใช่ครับทุกวันเราจะมีรถบรรทุกเข้ามา10 กว่าคันนะครับ130 ตันที่จะต้องรับขวดเข้ามาเครื่องผสมขวดแบบนี้ถูกต้องครับผมพูดอย่างหนึ่งก่อนคือตอนแรกผมเข้าใจว่ามาที่อินโดรามาเห็นขวดอย่างนี้ตั้งแต่มันเป็นก้อนถูกต้องครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะครับ1รถบรรทุกจะได้บรรทุกได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะต้องอัดเป็นก้อนมาให้เราก้อนหนึ่งมันกี่ขวดนะครับอย่างเงี้ยโอ้จำนวนขวดแล้วครับไม่เคยนับว่ามันเท่าไหร่แต่ว่าก้อนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ100ถึงประมาณ700 กิโลโดยประมาณ100ถึง700 กิโลอัดกันเข้ามาใช่แล้วก็มากองอยู่ตรงนี้ใช่ครับแล้วไอ้รางนั้นคืออะไรครับที่เราเห็นอยู่ข้างหลังรางนี้ใช่ไหมครับรถบรรทุกเพราะว่ามันมีหลายแบบถ้าเป็นรถเทรลเลอร์เปิดข้างเขาก็จะเอารถฟ็อกแคมลิฟต์หนีบเอาลงได้แต่ถ้าหากว่าเป็นคอนเทนเนอร์หรือว่าเป็นรถบรรทุกที่ด้านข้างปิดเปิดไม่ได้ก็จะต้องขึ้นล้ำนี้นะครับอันนี้เป็นทางที่รถฟ็อกลิฟต์จะขึ้นไปแล้วก็หนีบเอาลงมาแล้วถึงจะเอาไปกองนี่คือปริมาณที่เรารีไซเคิลต่อวันเหรอครับใช่ครับเยอะมากใช่ครับวันละ130 ตันครับวันละ130 ตัน130,000 โลใช่ครับแต่ว่าขวดที่นี่น่าจะผ่านมาเป็นล้านขวดแล้วที่ผ่านการรีไซเคิลที่นี่มาโอเคเชื่อแล้วว่านี่คือแค่ปริมาณต่อวันถูกต้องจากขั้นตอนนี้เราไปไหนต่อครับเดี๋ยวเราจะไปดูรายการผลิตขวดจากบริเวณนี้จะถูกนำเข้าไปสู่รายการผลิตข้างในครับทางนี้เหรอฮะเชิญครับเชิญด้านนี้พอเข้ามาข้างในเห็นเครื่องจักรไม่ค่อยเหมือนที่คิดเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นหัวจักรรถไฟอ่ะอันนี้คือเครื่องอะไรเหรอครับอันนี้เป็นเครื่องปอกฉลากครับเพราะขวดที่เราในประเทศไทยปัจจุบันนี้ยังเป็นขวดที่มีฉลากและฉลากส่วนใหญ่ทำด้วย PVC อยู่ณปัจจุบันนี้ PVC ที่ครอบฉลากใช่ PVC ที่พันรอบขวดเราถึงต้องเอาออกก่อนเราต้องเอาออกก่อนเวลามันเอาออกฉลากมันเอาออกยังไงอ่ะเครื่องจักรตัวนี้นะครับขวดจะผ่านเข้าไปข้างในนะแล้วจะเห็นว่ามีตัวที่ยื่นออกมาถูกไหมฮะครับอันนี้เป็นโบนข้างในก็จะมีคาร์บายนะครับซึ่งมีความคมเวลาขวดวิ่งผ่านมันก็จะทำให้ฉลากฉีกออกแล้วก็ไหลออกไปเราใช้น้ำที่อุณหภูมิปกติแล้วก็น้ำอุณหภูมิสูงเพื่อจะทำให้บางครั้งฉลากมันมีกาวเนาะแล้วก็ทำให้กาวมันละลายหรือว่ากาวมันร่อนตัวลงโดยการใช้น้ำร้อนนะครับน้ำก็จะพาฉลากไหลออกไปแยกออกไปขวดก็จะไปข้างหน้าเดินไปที่เครื่องจักรตัดไฟตัวนี้ก็เป็นเครื่องปอกฉลากตัวที่3อันนี้เป็นแบบเปียกอันนี้เป็นแบบแห้งเป็นเครื่องปอกฉลากเปียกกับแห้งมันต่างกันยังไงครับอันนี้เราใช้น้ำนะครับน้ำที่อุณหภูมิปกติแล้วก็น้ำที่อุณหภูมิสูง 80-90 องศาครับส่วนตัวนี้ไม่มีน้ำขวดก็จะฟีดลงไปนะครับขวดก็จะฟีดผ่านเข้าไปข้างในก็จะเป็นใบมีดนะครับมันก็จะฉีกให้ฉลากหลุดออกเหมือนกันขวดก็จะวิ่งออกไปที่ตรงไซโครนตัวนั้นนะครับลมก็จะเป่าจากด้านล่างฉลากที่เบากว่าก็จะปลิวออกมาขวดก็จะไปต่อที่สายพานด้านล่างอันนี้ใช้น้ำอันนี้ใช้ลมอันนี้ใช้ลมขวดที่เราเอาฉลากออกเสร็จแล้วก็จะมาที่เครื่องนี้ถูกไหมฮะใช่ครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เรียกว่าเป็นเครื่องแยกชนิดของพลาสติกที่เราไม่ต้องการนอกเหนือจากขวดเพชรเราจะคัดแยกออกไปนะครับตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์เพื่อจะจับว่าโอเคตรงนี้ขวดที่ผ่านเข้ามาเป็นขวดเพชรไหมถ้าไม่ใช่ขวดเพชรก็จะใช้ลมเนี่ยยิงออกไปขวดที่ไม่ดีก็จะตกลงบนสายพานนี้นะครับขวดที่เราต้องการก็จะไปถึงเครื่องถัดไปเอาอย่างขวดสปริงเกิลนี่มันขวดอะไรครับอันนี้เป็นขวดเพชรครับขวดเพชรอันนี้เป็นขวดซึ่งตามหลักถ้ามาปุ๊บอย่างนี้ผ่านเพชรตอนนี้ผ่านครับไอ้ขวดที่จะไม่รอดจะเป็นขวดประมาณไหนครับที่ก็จะเป็นขวดที่มีฉลากที่เป็น PVC เป็นขวดไนลอนเป็นขวดคาร์บอเนตเป็นขวดสไตรีนหรือเป็นขวดที่ไม่ใช่ PET เราจะคัดแยกออกมาใช่รวมถึงสีด้วยนะครับขวดสีเราก็แยกออกไปเพราะเครื่องนี้หมดเลยเครื่องนี้สามารถได้ทั้งสีพลาสติกแล้วก็โลหะในเครื่องเดียวตอนแรกอยู่นะที่นี่ตอนแรกไม่ได้ทำรีไซเคิลก่อนถูกไหมไม่ได้ทำรีไซเคิลแล้วทำไมถึงมาทำรีไซเคิลครับเริ่มต้นจริงใน CSR นะต้องการจะช่วยเหลือสังคมเพราะเราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายโพลีเอสเตอร์ที่รายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเราต้องการเราเอาสินค้าของเราปล่อยไปขายลงไปในตลาดแล้วเราต้องการที่จะเอามันกลับมาเพื่อใช้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามองในแง่ของเศรษฐกิจหมุนเวียนเรามองในแง่ของความยั่งยืนนะครับจริงๆขวดเพชรที่เราเอามาใช้ไปแล้วนำกลับมาทำใหม่เนี่ยมันสามารถที่จะลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกได้มากเมื่อเทียบกับตัวเม็ดพลาสติกที่เราผลิตใหม่
เริ่มต้นจาก CSR ทำไปทำมาก ลายเป็น จริงจัง ใช่แล้ว 100,000 ล้านขวด ใช่แล้วครับ เอ้าขวดที่ไปต่อคือขวดเพชรแล้ว ใช่ ไปตรง ครั ไห บ นต่อครับพี่ ก็ไปขวดที่ อันนี้ใช่ไห เค ม รื่องที่สอง อันนี้ อันนี้เป็นเครื่องที่สองสำหรับเหมือนกันทำหน้าที่คล้ายกัน ครับ ทำหน้าที่เหมือนกันนะเครื่องที่สองและเครื่องที่สาม กรอง3 รอบ ใช่แล้ว เพราะว่าเราต้องคิดว่าชั่วโมงหนึ่งขวดที่วิ่งผ่านตัวเนี้6 ถึง 7 ตันเนาะเพราะฉะนั้นเครื่องแรกอาจจะกำจัดได้ไม่หมด ต้องไปผ่านเครื่องที่ 2 ผ่านเครื่องที่ 3 เพื่อให้ตัวproduct ขั้นตอนสุดท้าย ตัวขวดที่จะไปก่อนเราไปตัด สามารถที่จะแยกเอาโพลิเมอร์ชนิดอื่นออกได้หมด เอ๊ะมีคนอยู่ในนั้นขั้นตอนนั้นด้วยเหรอครับ ใช่ครับนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเรายังคงหลังจากผ่านเครื่องแยกพลาสติกแล้วเรายังใช้คน 4 คนในการคัดแยกถ้ามีขวดที่เราไม่ต้องการหลุดออกไปเราจะเก็บออกนะครับเราใช้คน 4 คน โอ้นอกจากผ่าน3 เครื่อง 3 รอบ ยังใช้ขวดอีกรอบหนึ่ง ถูกต้องครับ หลังจากนั้นขวดถึงจะไปเก็บไว้ในไซโลแล้วถึงจะไปตัดที่เครื่องโม่หรือเครื่องตัดใต้น้ำ สังเกตว่าตอนนี้เครื่องจักรไม่ได้เดิน แต่จะมีเสียงหนึ่งที่ดังที่สุดคือเครื่องนี้ ใช่ครับ อันนี้คือ ใช่ เครื่องอะไรครับ อันนี้เป็นเครื่องบดขวดนะครับหรือตัดขวดใต้น้ำนะเป็นเครื่องตัดแบบเปียกประโยชน์ก็คือตัดใต้น้ำ1ลดอุณหภูมิ2พาเอาเกล็ดพลาสติกออกไป3ก็คือสามารถที่จะล้างทำความสะอาดไปในตัวด้วย เข้าใจละทั้งตัดทั้งล้าง ถูกต้องครับ แล้วพอตัดเสร็จไปไหนต่อครับพี่ หลังจากนั้นก็จะไปลงบ่อลอยจมนะครับบ่อลอยจมเพื่อจะแยกเอาพลาสติกชนิดที่ลอยน้ำ ออกไป ซึ่ง ออกไป สิ่งที่ลอยก็คือ ใช่พลาสติกที่เช่นฝาขวดหลอดอะไรเงี้ยก็จะลอยน้ำแล้วก็แยกออกไป แล้วขวดไปไหนต่อครับ ขวดก็จะจมลงไปใต้น้ำแล้วก็จะมีสกรูพาไปผ่านเครื่องปั่นแห้งแล้วถึงจะไปลงระบบล้างด้วยน้ำร้อน หรือล้างด้วยโซดาไฟเพราะว่าขวดเนี่ยเป็นขวดที่บรรจุอาหารมาแล้วเนาะมีทั้งเศษอาหาร มีน้ำมัน มีน้ำปลา มีน้ำตาลมีทุกอย่างสารพัดเพราะฉะนั้นเราจะต้องล้างทำความสะอาด เพื่อให้ได้คุณภาพของพลาสติกที่ดี เอ๊ะแต่ผมถามอย่างหนึงสิครับ แล้วหมึกอะครับจริงๆมันล้างออกไหมโซดาไฟ หมึกที่พิมพ์บนขวดโดยทั่วไปจะล้างไม่ออก จะล้างไม่ออกด้วยโซดาไฟยกเว้นหมึกที่น้ำดื่มสปริงเกิลเขาใช้หมึกชนิดที่สามารถที่จะล้างได้ด้วยโซดาไฟในขณะที่ผู้ผลิตรายอื่นๆรายเล็กๆตอนนี้ยังใช้หมึกที่ล้างไม่ออก ซึ่งตอนนี้ขวดประเภทนั้นเราไม่รับเข้ามาเลยก็ แต่ถ้าเป็นสปริงเกิลไม่มีฉลาก ไม่มีฉลาก แบบนี้ได้ ดีมากครับไม่มีฉลากดีมากเลย เพราะเราจะลดขยะตรงนี้ไปได้นะครับแต่ว่าหมึกชนิดนี้เป็นหมึกที่ล้างได้ อันนี้ดีสำหรับคนที่ทำรีไซเคิล ซึ่งแสดงว่าอันนี้สปริงเกิลนำไปก่อนละทำไปก่อนละ ใช่ แบบนี้ง่ายเลย ใช่ถูกต้องครับ อ้าวแล้วจากล้างเนี่ยเราไปไหนต่อครับ หลังจากล้างแล้วก็จะไปตัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องล้างเอาสารเอาโซดาไฟกับดีเทอร์เจนต์เนี่ยออกให้สะอาดก่อน แล้วถึงจะไปตัดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ โอเค ไปดูกันต่อ ไปดูครับอาคารถัดไปนี่คืออาคารที่ทำเม็ดพลาสติกตัว rPET ครับเม็ดพลาสติก rPET เม็ด PET หลอม ล้อม แล้วเป็นเม็ด ล้อมแล้วก็ฉีดออกมานะครับแล้วก็ตัด โอ้หรออย่างนี้พวกพอผมนึกว่าพอมันพร้อมแล้วอะเราก็ไม่รู้มันจะไปยังไงต่ออ๋อมันต้องถูกไปหลอมใหม่ ถูกล้อม ซึ่ง ใหม่ ไออาคารนี่คืออาคารหลอม ถูกต้องครับ อันนี้ ล้อมแล้วก็ ประตู ทำ นี้ เป็น เลยเหรอฮะ ถูกต้องครับประตูนี้เลย ใช่ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ หอม มาถึงอาคารนี้เสียงดังที่สุดเลย อาคารนี้เรากำลังผลิตเม็ดพลาสติก rPET อยู่ครับ ซึ่งจากพลาสติกที่พร้อมจะทำแล้วอ่ะมันมาเข้าเครื่องนี้ถูกไหมฮะ ใช่ครับเบรกก็จะปรีดลงมาที่ตัว extruder หรือเครื่องหลอม แล้วก็ฉีดออกมาเป็นพลาสติกครับจะเห็นว่ามีโพลิเมอร์เหลวๆไหลออกมา แล้วก็ลงไปที่รางน้ำจากของเหลวลงไปในรางน้ำทำให้มันเย็นตัวลง จากอุณหภูมิ 280 ถึง 285 กลายเป็นอุณหภูมิ 30-40 องศา เหมือนเส้นราเมงเลยอ่ะ ได้แล้วครับแล้วก็เป็นเครื่องตัด อันนี้เป็นคัตเตอร์สำหรับตัดให้เป็นเม็ดไซส์ขนาดตามที่เราต้องการ เฮ้ยเป็นเม็ดเลยอ่ะ เป็นเม็ดเลยครับ ร้อน ร้อนหลังจากนั้นก็จะไปผ่านเครื่องปั่นแห้งก็แยกเอาน้ำออก ซึ่งอันนี้พร้อมใช้แล้ว อันนี้พร้อมใช้แล้วครับ อันนี้เป็นพลาสติกเกรด A แล้ว เป็นเม็ดพลาสติกเม็ดเกรด A แล้ว อันนี้คือการรีไซเคิลเสร็จแล้ว ถูกต้องครับ หลังจากนั้นเราถึงจะจำหน่ายเอาเครื่องไปในไซโลแล้วก็แพ็คลงถุงแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้ จากเม็ดทั้งหมดก็มาอยู่ในกระสอบแบบนี้ ถูกต้องครับในถุงจัมโบ้แบ็ค จัมโบ้แบ็กอันนี้ก็คือพร้อมกลับไป
ทำขวดใหม่ ใช่แล้วครับพร้อมที่จะกลับไปทำขวดใหม่ ถุงใหญ่มากอันนี้หนักเท่าไหร่อ่ะพี่ อันนี้หนัก 1,000 กิโลครับถ้าเป็นเม็ดพลาสติกหนัก 1,000 กิโล ถุงละตัน ถุงละ 1 ตัน เพียบเลย ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ พอมาดูผมว่าคนหลายคนน่าจะอินแล้วแหละกับการอยากจะรีไซเคิลฝากถึงคนที่อยากรีไซเคิลหน่อยสิครับว่ามีอะไรในฐานะคนที่ทำงานด้านการเอาขวดมารีไซเคิลโดยตรง สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะช่วยเหลือคนทำรีไซเคิลนะให้เราสามารถที่จะรีไซเคิลได้ง่ายขวดเพชรเราสามารถจะกลับมารีไซเคิลได้ง่ายก็คือเอาเบื้องต้นเลยก็คืออย่าเอาอะไรใส่ลงไปในขวดนะครับเมื่อใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ปิดฝาไว้ถ้าขวดมีฉลากไม่ต้องแกะฉลากแต่ถ้าเป็นขวดไม่มีฉลากอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็คือเขาบอกว่า misuse ก็คืออย่าเอาอะไรใส่ลงไปในขวดที่เป็นขวดสมมติว่ามันเป็นขวดน้ำอยู่หรือขวดน้ำดื่มขวดน้ำอัดลมก็อย่าเอาอะไรใส่ลงไป หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาแล้วก็แยกทิ้งให้ถูกสีอันนี้เป็นขวดใสอันนี้เป็นขวดฟ้าใสอันนี้เป็นขวดสีก็แยกให้ถูกอันนี้คือสิ่งที่ต้องการอีกอย่างหนึ่งที่เน้นก็คือว่าอย่าเอาไปใส่ปุ๋ยยาฆ่าแมลงหรือไอตัวน้ำยาซักผ้าที่ใช้ในบ้านเพราะฉะนั้นหลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ควรจะปิดฝาแล้วก็ทิ้งนี่คือที่จะช่วยทำให้คนที่รีไซเคิลเนี่ยสามารถจะทำงานได้ง่ายขึ้น แต่อย่างเงี้ยของสบีเขาก็ไม่มีฉลากง่ายเข้าไปใหญ่ ง่ายครับไปใหญ่ อันนี้ง่ายหนึ่งไม่มีฉลากละ ถูกต้องครับอันง่ายที่2ก็คือ หมึกอีก หมึกต้องล้างได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นหมึกที่ล้างไม่ได้ ตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหานะครับที่อันนี้ผมที่โรงงานอินโดรามาจะไม่ได้รับขวดที่พิมพ์แล้วล้างไม่ออกยกเว้นขวดที่ล้างออกอย่างของสปริงเกิล อย่างนี้ก็สบายใจ อันนี้สบายใจ แล้วก็อันนี้ขวดใสด้วยนี่ลายเขามี3แบบ ถูก อ ต้ ย่า อง งนี้ ครับ ก็เห็นของข้างในไม่มิดยุทธนะฮะ ถูกต้องครับ ไม่มิดยุทธ ถูกต้องครับ ได้ข่าวที่มีหลายโรงงาน โรงงานที่ในเมืองไทยมีที่นครปฐมที่ทำรีไซเคิลนะครับตอนนี้ที่เดินแล้วก็มีที่ฟิลิปปินส์ที่อินโดนีเซีย แล้วก็มีที่อินเดียนะครับนี่คือโปรเจกต์ในเอเชีย น่าสนใจครับ ขอบคุณมากวันนี้ได้ความรู้มากครับ ขอบคุณค มาก รับ อันนี้ดี